เยอะด้วยนะคะเป็นปกติหัวหนึ่งอยู่ที่ 1,500 กว่าเหรียญนะคะเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวจะแจ้งเข้าไปให้ทราบภายใต้คลิปนั่นเองค่ะเดี๋ยวอาหารจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างแต่ขอบอกว่าดีและเยอะมากมีเป่าฮื้อด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็ชิม